เคค่ะลืมตากว้างๆนิดนึงนะคะ Hello everyone, welcome back to Lilac ASMR. In today's video, I'm taking you along for a complete ear examination with a Thai ear doctor, a detailed professional checkup that explores every part of the ear, from ear cleaning, eardrum pressure, balance test, and many more specialized tools that you may have never seen before. And of course, we will finish with the relaxing traditional hearing test. I hope this deeper journey into ear health feels both fascinating and relaxing for you. Let me know your thoughts in the comments. And now, it's time to enjoy! วันนี้เดี๋ยวเราจะส่องกล้องกันส่องกล้องออกจอทีวีดูด้วยกันด้วยว่าที่บริเวณหูชั้นนอกเนี่ยมีอะไรมาขวางกั้นไหมอย่างของบางคนปรากฏว่ามีขี้หูอุดอยู่เต็มเลยหรือว่ามีหนองมีน้ำมาขังอยู่ตรงนี้ค่ะก็ทำให้เสียงเข้ามาได้น้อยลงแล้วก็สุดทางเนี่ยเราจะเห็นเป็นแก้วหูจะเป็นแผ่นสีขาวๆนะคะก็ดูด้วยกันเลยว่าแก้วหูเนี่ยมีรูทะลุหรือเปล่ามีอักเสบไหมแล้วก็เสียงเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงแก้วหูเนี่ยได้ปกติไหมอันนี้คือของหูชั้นนอกนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่องกล้องดูข้างในหูกันก่อนแล้วกันนะคะโอเคค่ะพิมพ์ลงมาได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูช่องรูหูกันนะคะโอเคค่ะอันนี้นะคะรอบๆช่องรูหูก็จะเป็นผิวหนังมีขนมีตัวขี้หูนิดหน่อยฉาบๆก็จะถือว่าปกตินะคะแบบนี้แล้วก็สุดทางที่เป็นแผ่นเยื่อแก้วหูสีขาวก็ดูดีนะคะเยื่อแก้วหูเนี่ยไม่ได้มีรูทะลุหรือบาดเจ็บอะไรนะคะแบบนี้ก็ถือว่าดูดีหมดเลยตัวข้างหลังเยื่อแก้วหูก็ไม่ได้มีตัวหนองหรือน้ำอะไรนะคะโอเคดูข้างนู้นบ้างนะคะหันทางนู้นนิดนึงค่ะโอเคอันนี้นะคะก็จะเห็นตัวเยื่อแก้วหูที่อยู่ข้างในสุดทางอันนี้เขาสะท้อนแสงด้วยนะคะแก้วหูที่สะท้อนแสงแบบนี้ก็แสดงว่าใสดีปกติดีเลยค่ะแต่ว่าจะมีขี้หูอยู่ชิ้นหนึ่งคืออันนี้นะคะที่อยู่ตรงขอบข้างล่างเดี๋ยวเราดูดออกกันนิดนึงนะคะก็จะมีเสียงดูดเหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆนะคะนี่ก็เราก็สามารถที่จะซักชั่นนะคะดูดทำความสะอาดขี้หูออกมาได้ในกรณีที่ตัวขี้หูเนี่ยเขาเยอะมากหรือว่าไปกั้นการรับเสียงที่จะเข้าไปหาตัวเยื่อแก้วหูนะคะของคุณเล็กอย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะก็จะเป็นตัวขี้หูที่เขาฉาบอยู่นิดหน่อยนะคะอันนี้ออกให้โอเคอันนี้นะคะเราก็จะเห็นตัวเยื่อแก้วหูอันนี้ครบวงดีนะคะโอเคค่ะเราเคยตัดขนในหูนี่ดีป่ะคะไม่ต้องปัดค่ะเพราะว่าเขาจะมีขนอยู่เป็นปกติอยู่แล้วคือจริงๆขนพวกนี้เขาจะป้องกันไม่ให้พวกสิ่งสกปรกหรือว่าพวกบางทีน้ำหรือแมลงอะไรเงี้ยเข้าไปเพราะงั้นจริงๆมันไม่ต้องปัดมันก็เหมือนผิวเราตามตัวที่จะมี
ก็จะดูกันได้ว่าหูชั้นกลางเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมาดูความดันของหูชั้นกลางของบางคนเนี่ยสมมติเราเป็นหวัดมีน้ำมูกมันจะมีท่อปรับความดันที่เชื่อมกับโพรงจมูกอยู่บางคนถ้ามีน้ำมูกปุ๊บน้ำมูกมาค้างอยู่ตรงเนี้ยนะคะก็อาจจะทำให้การได้ยินของเราเนี่ยลดลงได้เพราะว่าเสียงเนี่ยต้องมาผ่านน้ำมูกก่อนถึงเข้ามาถึงข้างในได้อันนี้ของหมอก็จะมีอุปกรณ์ตรวจความดันของหูชั้นกลางก็คือจะมีเป่าลมปูดเข้ามาแล้วก็ดูว่าแก้วหูเนี่ยเขามีการขยับไหมเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าแก้วหูเขาเป็นแผ่นใสๆนะคะเดี๋ยวจะมีการเป่าลมเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกเหมือนมีลมปูดเข้าไปแล้วก็ดูว่าตัวแก้วหูเนี่ยเขาขยับหรือเปล่านะคะก็จะเป็นทางนี้นะคะ โอเคค่ะของข้างนี้ก็ปกติดีนะคะก็กราฟก็ขึ้นมาเป็นแหลมๆแล้วก็อันเนี้ยแสดงว่าแก้วหูเขาขยับดีอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ของข้างขวาแล้วก็เดี๋ยวเรามาตรวจของข้างซ้ายกันบ้างนะคะโอเคค่ะของข้างซ้ายนะคะก็ดูดีเหมือนกันเลยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแหลมๆควรจะอยู่ที่0แต่ว่าถ้าเกิดยังอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ก็ถือว่ายังปกติอยู่ค่ะได้อันนี้ปิดออกมาได้ โอเคแบบนี้นะคะโอเคอันนี้ก็เราดูหูชั้นนอกกันไปแล้วนะคะแล้วก็อันนี้ดูหูชั้นกลางแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปตรวจของหูชั้นในกันนะคะหูชั้นในก็จะอยู่ข้างในอันนี้เลยนะคะของบางคนเนี่ยนอกจากมีอาการหูอื้อได้ยินไม่ชัดแล้วเขาก็จะมีพวกเวียนหัวพวกเคสน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างเงี้ยก็ตรวจได้หรือว่าตัวหินทรงตัวน้ำทรงตัวที่อยู่ในแต่ละห่วงเนี่ยเขาผิดปกติไปอันนี้ค่ะของเราก็จะมีอุปกรณ์ตรวจได้เหมือนกันใช่ค่ะโอเคค่ะลืมตากว้างๆนิดนึงนะคะอันนี้หมอก็จะเห็นตาของคุณเล็กอยู่ในตัวกล้องอินฟราเรดนะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเอาเท้าขึ้นทางนู้นนะคะโอเคค่ะเยี่ยมเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบดูกันนะคะว่าตัวหินทรงตัวในหูที่น้ำในหูเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวหันด้านขวานะคะแล้วก็เอนตัวลงมาเลยแหงนศีรษะนะคะแหงนศีรษะเลยค่ะโอเคหนึ่งตากว้างๆนะคะตัวความผิดปกติของตัวน้ำในหูเนี่ยนะคะเราก็อาจจะเห็นได้ว่าตาเขาเนี่ยก็จะมีกระตุกไปแล้วคนไข้ก็จะรู้สึกเวียนหัวก็คือบางคนบอกเลยทุกครั้งที่ตะแคงขวาจะเวียนหัวขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างเงี้ยโอเคเลยเดี๋ยวลุกขึ้นนั่งนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขอเชื่อมอีกแป๊บนึงนะคะโอเคเดี๋ยวเราดูของข้างซ้ายกันนะคะเดี๋ยวหันด้านซ้ายนะคะแล้วก็เดี๋ยวลงตัวลงนอนเลยกว้างๆเลยค่ะอันนี้ก็ดูดีนะการตาก็จะนิ่งเลยไม่มีอาการเวียนหัวโอเคลุกขึ้นนั่งนะคะทีนี้นอนลงราบๆเลยนะคะ หัวต่ำนอนลงราบเลยจะดูดีเลยค่ะเดี๋ยวหันด้านซ้ายมือนิดนึงโอเคเดี๋ยวหันตรงกลางนะคะหันด้านขวาอันนี้เราก็เช็คดูตัวห่วงทรงตัวทั้ง3ห่วงของทุกข้างนะคะทั้งแบบหันซ้ายขวาแล้วก็แหงน
เงยก้มนะคะ ทุกตำแหน่งเนี่ยดูดีหมดเลยเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวลุกขึ้นนั่งแล้วถอดแว่นได้เลยนะคะโอเคค่ะ สุดท้ายเลยก็คือจะเป็นการตอบสนองของหูชั้นในก็จะอยู่ข้างในอันนี้เลยนะคะ ก็จะตรวจได้หลายอย่างเลยจะมีทั้งเอาหูฟังมาครอบปล่อยเสียงปี๊บเพื่อมากระตุ้นถึงหูชั้นในเลยก็จะให้คุณเล็กเนี่ยกดปุ่มเมื่อได้ยินเสียงปี๊บหรืออย่างในบางเคสเนี่ยหมอก็จะให้เป็นแผ่นอิเล็กโทรดแปะที่สมองปล่อยเสียงปี๊บปี๊บเข้ามาแล้วก็ดูว่าใช้เสียงเบาที่สุดขนาดไหนที่เสียงผ่านเส้นประสาทขึ้นมากระตุ้นสมองได้หมอก็จะรู้ได้ว่าอ๋อเสียงเบาขนาดนี้ปุ๊บสมองถูกกระตุ้นแล้วหรือว่าถ้าสมมติอย่างของบางคนเขามีเนื้องอกมาขวางอยู่ปล่อยเสียงปี๊บก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะผ่านเนื้องอกขึ้นมาถึงสมองอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยเราก็จะสามารถตรวจได้ด้วยว่าตัวเส้นประสาทเนี่ยมีติ่งเนื้องอกหรือความผิดปกติอะไรหรือเปล่า เราจะเจ็บอะไรไหมคะ จะเป็นทรายขัดนะครับ เอาขัดหนังกำพร้าออกส่วนหนึ่ง เพื่อให้คลื่นไฟฟ้าวิ่งได้ดีขึ้น
โอเค อันนี้ก็คือเราตรวจไป2,000 สวีปนะคะ ก็คือปล่อยจืดๆเข้าไป 2,000 ครั้งเพื่อให้ตัวกราฟมันออกมาชัดเจนของข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายตรวจไปที่ 90 เดซิเบลแล้ว อันนี้ก็คือจะเห็นชัดสุดถ้ามีพวกเนื้องอกหรือว่าการนำกระแสประสาทที่ดีเลย์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นกาวแรง โอเคค่ะ ก็อันนี้จะเป็นห้องตรวจการได้ยินนะคะ ในห้องก็จะเป็นห้องเก็บเสียงหมดเลยเดี๋ยวจะเชิญทางคุณเล็กนะคะ เข้านั่งทางนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หูฟังกันนะคะ หูฟังเนี่ยข้างขวาจะเป็นสีแดงนะคะ red light ค่ะก็ครอบให้ครบเลยทั้งหูเลยใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดได้ยินเสียงปี๊บปุ๊บนะคะ ก็กดสัญญาณตรงนี้ได้เลย นิดเดียวก็กดเลยนะคะ แล้วก็พอเสียงหายไปก็ปล่อยได้ พอมีเสียงอีกก็กดนะคะ มีเสียงนิดเดียวก็พยายามกด เพราะว่าอยากที่จะทดสอบดูว่าหาระดับเสียงที่เบาที่สุดที่คุณเล็กจะได้ยินนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสมมุติว่าได้ยินนิดเดียวก็กดเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ตรวจระดับการได้ยินนะคะ ก็ตรวจแล้วข้างขวาอื้อกว่าซ้ายนิดนึงค่ะ แต่นิดหน่อยแล้วก็เป็นเฉพาะความถี่ต่ำความถี่ต่ำก็คือบางคนก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบอื้อหรือว่าบางทีจะแบบเหมือนมีน้ำมูกภูมิแพ้อะไรเงี้ยก็เป็นแบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่านิดหน่อยไม่ได้เยอะใช่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวมีตรวจผลพูดเพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นพูดคำถ้าได้ยินคำก็ให้พูดตาม ถ้าเกิดว่าพูดแล้วเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคำว่าอะไรก็ให้ลองเดาดูนะคะต้องติดเอาไว้ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ โอเคค่ะ ได้ยินคำแล้วเดี๋ยวพูดตามนะคะ ค่ะ เป็ด เป็ด เต่า เต่า ไกล ไกล ผ้า ท่า ถุง ถุง เสื้อ เสื้อ บ้าน บ้าน ม้า ม้า พาน ผ่าน ลิง ลิง ฉิง ฉิง รถ รถ ตาย ตาย จริง จริง ถ้วย ถ้วย เสื้อ เสื้อ ว่าว ว่าว พัด พัด ท ท ำ ชัด ำ ชัด ซ่อม ซ่อม แม่ แม่ พึ่ง พึ่ง ซื้อ ซื้อ ได้ยินนะคะ ได้ยินแล้วค่ะ แหวน แหวน จาน จาน ฝน ฝน หนู หนู ช้อน ช้อน เรือ เรือ ยุง ยุง ควาย ควาย เด็ก เด็ก หอย หอย งู งู ฟัน ฟัน ธง ธง ขวด ขวด ปืน ปืน อุ่น อุ่น บัว บัว ฉาบ ฉาบ ไฝ ไฝ ยาม ยาม เงาะ เงาะ ดาว ดาว ก้าว ก้าว เล่น เล่น ห่าน ห่าน นกยูง นกยูง รถยนต์ รถยนต์ มดแดง มดแดง รถไฟ รถไฟ นักเรียน นักเรียน ฝนตก พัดลม พุทราน้ำตก นกแก้ว น่ารัก ได้ยินค่ะ แต่ว่าไม่รู้คำว่าอะไร มะม่วง มะม่วง ดอกไม้ ดอกไม้ เอาใจ เอาใจ ต้องการ ต้องการ แน่นอน แน่นอน เล็กน้อย นอน เจ้าของ ข้าวของ เสื้อผ้า เสื้อผ้า บอกแล้ว บอกแล้ว หนักใจ กัน กำลัง กำลัง พร้อมแล้ว อะไรสักอย่าง น้ำร้อน น้ำร้อน แนะน น้ำด ำ ไม่ว่าง โอเคค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะของที่เป็นเสียงปี๊บๆแล้วก็เป็นคำพูดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นที่จะสั่นกระดูกนะคะก็นอกจากตรวจระดับการได้ยินผ่านทางหูฟังแล้วนะคะเราก็จะมีการตรวจระดับการได้ยินผ่านการสั่นผ่านกระดูกด้วย ในกรณีของบางคนที่ระดับการได้ยินของเขามีปัญหาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตรวจเพิ่มเติมได้ด้วย นะครับอันนี้
นี้เดี๋ยวจะเป็นการตรวจด้านหลังหู ค่ะ ถ้าคุณผู้หญิงได้ยินแล้วก็กดด้านนี้เหมือนเดิม โอเค ข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ พอดีเมื่อสักครู่ตรวจข้างขวาแล้วเนี่ย ค่ะ โบนได้ยินดี เดี๋ยวจะมีการแมทกิ้งก็คือว่า เดี๋ยวคุณผู้หญิงได้ยินเสียงปี๊ดปู๊ดจากด้านหลังเนี่ยกด แต่ถ้ามีเสียงซ่าๆน้อยจากด้านซ้ายเนี่ย ไม่ต้องสนใจ อ๋อ สนใจแต่ปี๊ดปี๊ด อ๋อ ทางขวา อ๋อ โอเค อันนี้ก็จะครอบหู โอเคเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีเสียงจากด้านขวาเท่านั้น ถ้าเป็นซ่าๆ ด้านซ้ายไม่ต้องสนใจ เป็นการกลบเสียง โอเค ไม่ต้องสนใจก็คือ โอเค ปล่อยดังไป โอเค สนใจแต่ปี๊ดปี๊ดนะ ได้ค่ะ โ
นนี้เรียบร้อยสำหรับการตรวจการได้ยินห้องนี้ โอเค ขออนุญาตครับ ทีค่ะอันนี้ของข้างขวานะคะเดี๋ยวของข้างซ้ายบ้างนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตัว result นี้ขึ้นจอให้ดูนะโดยรวมแล้วเนี่ยตะกี้เนี่ยก็คือเขาจะไล่ตั้งแต่ความถี่ต่ำไปถึงความถี่สูงนะคะ ดูว่าการตอบสนองของแฮร์เซลของแต่ละความถี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็จะเหมือนกันกับตอนที่เราตรวจในตู้ตรวจการดิ้นก็จะมีการไล่ตั้งแต่เสียงทุ้มความถี่ต่ำไล่ไปถึงเสียงแหลมขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะดูได้ว่าเซลล์ของแต่ละย่านความถี่เนี่ยเขาตอบสนองดีไหม ถ้าเกิดว่าผ่านตัวเส้นสีเขียว ก็คือถือว่าปกติหมด อันนี้เราก็ไล่ตั้งแต่ 1,500 เฮิรตซ์ถึง 12,000 เฮิรตซ์เลยนะคะ ก็โดยรวมเนี่ยดูดีหมดเลยนะคะ ก็คือผ่านเกือบหมดเลย ของข้างซ้ายอาจจะมีตกบางส่วนแต่อย่างเงี้ยถือว่าปกตินะคะ ก็อันนี้ตรวจในเด็กแรกคลอดเลย ถ้าเกิดคลอดมาปุ๊บ ก็ตรวจเลยจะได้รู้ว่าเขามีการได้เป็นยังไงบ้าง หรือถ้าในผู้ใหญ่เนี่ยหลายๆครั้งเราก็จะตรวจในกลุ่มคนไข้ที่อย่างที่อเมริกาก็เป็นกลุ่มทหารผ่านศึก หรืออะไรที่เขาต้องเจอเสียงดังเยอะๆ หรือว่าเด็กๆ หรือคนไข้ที่ได้รับคีโมพวกคีโมเนี่ยอาจจะไปทำลายพวกเซลล์พวกเนี้ยค่ะ หรือว่าเจอเสียงดังบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะดูว่าพอเซลล์เริ่มตายไปแล้วเนี่ยเราจะได้ช่วยเขาทันก่อนที่ระดับการได้ยินจากการตรวจในตู้เก็บเสียงมันจะร่วงลงไปนะคะสมมติเซลล์ดูถ้าจะไม่ดีแล้วอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเขาไปทำงานตรงจุดอื่นหรือว่าดูแลเรื่องการรักษาการได้ยินของเขาให้ดีขึ้นหรือว่าอย่างกลุ่มยาคีโมก็จะมีการปรับสูตรโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยค่ะใช่ทีนี้ถือว่าปกติดีนะคะนี่ก็คือเป็นการตรวจการได้ยินระดับเซลล์หรือว่า auto acoustic emission นะคะโอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค